ฉันนางสาวจันทิมาภูมาเลขที่13ค่ะดิฉันนางสาวยุวันเป็นไรค่ะดิฉันนางสาวตะวันฉายราคาเลขที่14ค่ะดิฉันนางสาวนริศราชัยคำค่ะเลขที่17ค่ะผมนายชุมชัยวันจักรเลขที่10ครับชื่อนายสิบรรณจันทร์ค่ะเลขที่11ค่ะวันนี้พวกเราก็จะมาทำหมูน้ำตกนะคะในส่วนผสมของหมูน้ำตกนะคะ ก็จะมีสันคอย่างค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะผักชีค่ะ น้ำมะนาวค่ะหอมแดงค่ะ น้ำปลาน้ำตาลปี๊บพริกป่นค่ะข้าวคั่วค่ะผักชีฝรั่งค่ะเราจะทำการเทน้ำปลาน้ำตาลปี๊บสักเล็กน้อยแล้วก็ทำการละลายน้ำตาลปี๊บก่อนตามด้วยน้ำมะนาวพริกป่นอันนั้นนะคะให้ใส่สันคอหมูย่างค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อให้น้ำซอสซึมเข้าไปในสันคอหมูย่างของเรานะคะไปเรื่อยค่ะหอมแดงใบเสะแหน่ต้นหอมและผักชีอย่างละนิดหน่อยทานนะคะตามด้วยข้าวคั่วค่ะใส่เยอะนะคะเคล้าให้เข้ากันค่ะพร้อมจัดเสิร์ฟค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะน่ารับประทานมาก